เค้กโรรสส้มสูตรเค้กโรนุ่มนิ่มกับฟิลลิ่งส้มเปรี้ยวอมหวานสูตรเค้กโรง่ายๆไม่ใส่สารเสริมใครชอบแบบนี้เราไปดูวิธีทำกันเลยขั้นตอนแรกเรามาเตรียมถาดก่อนใช้เป็นถาดขนาด 10x10 x 1.5 นิ้วโดยวางกระดาษรองอบให้สูงกว่าขอบถาดเตรียมถาดเสร็จแล้วต่อไปเรามาแยกไข่ใช้เป็นไข่ไก่เบอร์ 2จำนวน 3 ฟองแยกไข่แดงและไข่ขาวออกจากกันโดยระวังอย่าให้มีไข่แดงติดลงไปในไข่ขาวจากนั้นมาทำส่วนผสมของไข่แดงใส่น้ำตาลทรายและเกลือลงไปในไข่แดงตามด้วยนมสดและน้ำมันใช้ตะกร้อมือตีส่วนผสมให้เข้ากันจากนั้นมาเตรียมน้ำส้มใส่น้ำส้มเข้มข้นลงไปในน้ำเปล่าใช้ช้อนคนให้เข้ากันเทน้ำส้มลงไปในส่วนผสมของไข่แดงแล้วก็ใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันดีต่อไปเราจะใส่แป้งก็จะมีแป้งเค้กและผงฟูร่อนแป้งเค้กและผงฟูลงไปในของเหลวจากนั้นใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันคนส่วนผสมให้เข้ากันจนหมดผงแป้งด้วยความเร็วเสร็จแล้วพักส่วนผสมของไข่แดงไว้ก่อนต่อไปเรามาตีไข่ขาวเปิดสปีดความเร็วกลางตีไข่ขาวจนขึ้นฟองหยาบเล็กน้อยจากนั้นใส่ครีมออฟทาท่าลงไปถ้าไม่มีสามารถใช้น้ำมะนาวหรือน้ำส้มสายชูแทนได้จากนั้นก็ทยอยใส่น้ำตาลทรายลงไปโดยแบ่งใส่ 2-3 ครั้งจนกระทั่งน้ำตาลทรายหมดจากนั้นก็ตีไข่ขาวต่อด้วยความเร็วปานกลางตีจนไก่ขาวตั้งยอดอ่อนปานกลางปลายงองุ้มประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้เสร็จแล้วตีไข่ขาวต่อด้วยความเร็วต่ำประมาณ 10-30 วินาทีเพื่อเป็นการตัดอากาศต่อไปให้นำไข่ขาวส่วนหนึ่งมาผสมกับส่วนผสมของไข่แดงที่ทำไว้จากนั้นก็คนตะล่อมส่วนผสมให้เข้ากันดีเมื่อผสมจนเข้ากันดีแล้วก็เทกลับไปในชามไข่ขาวเดิมจากนั้นก็ใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันคนตะล่อมให้เข้ากันด้วยความเบามือแต่ก็ต้องทำด้วยความรวดเร็วเมื่อคนจนเข้ากันดีแล้วขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรานำไปเทใส่ถาดกันได้เลยเทส่วนผสมลงในถาดได้ทั้งหมดจากนั้นก็เกลี่ยส่วนผสมให้ทั่วถาดและเรียบเสมอกันและก่อนนำเข้าอบอย่าลืมเคาะเบาๆเพื่อไล่อากาศอบที่อุณหภูมิ170องศาใช้ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมประมาณ 14-15 นาทีเมื่อเค้กสุกแล้วก็นำออกจากเตากระแทกพิมพ์เบาๆให้เค้กเสร็จตัวพักไว้ให้เย็นในถาดหรือจะยกออกจากถาดก็ได้เมื่อเค้กเย็นแล้วเราก็มาม้วนเค้กโรลได้เลยเนื้อเค้กที่ได้จะมีความนุ่มส่งกลิ่นหอมไปทั่วครัวแต่จะตกแต่งง่ายๆด้วยการใช้ฟิลลิ่งรสส้มปาดให้ทั่วบนแผ่นเค้กใช้มีดกรีดเป็นเส้น 2-3 เส้นด้านที่เราจะม้วนจะช่วยให้ม้วนง่ายขึ้นจากนั้นก็ม้วนเค้กไปข้างหน้าได้เลยเมื่อม้วนเสร็จแล้วก็ใช้ไม้บรรทัดหรือไม้ม้วนรัดให้แน่นจากนั้นพักเค้กให้เสร็จตัวโดยไม่ต้องแช่เย็นพักเค้กไว้ประมาณ30 นาทีจากนั้นก็นำเค้กออกมาปาดด้วยฟิลลิ่งส้มไปทั่วๆบนเค้กฟิลลิ่งส้มจะมีรสชาติเปรี้ยวอมหวานแล้วก็ไม่ละลายสามารถวางไว้นอกตู้เย็นได้หากไม่แช่เย็นก็สามารถอยู่นอกตู้เย็นได้ประมาณ 2-3 วันแต่ถ้าไม่อยากให้เสียเร็วก็แนะนำให้แช่เย็นไว้
เค้กโรลสูตรนี้แม้แช่เย็นก็เนื้อไม่แข็ง เป็นสูตรเค้กโรลรสส้มที่ทำง่ายแล้วก็เนื้อเค้กนุ่มมาก รสชาติหวานกำลังดี ใครกำลังมองหาเค้กง่ายๆที่ไม่ต้องแช่เย็น ลองทำเค้กโรลแยมส้มสูตรนี้ ได้ผลยังไงก็มาคอมเมนต์คุยกัน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ หากเพื่อนๆชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ